ลังบ้านนะคะ อันนี้นะคะน้องๆหลังบ้าน เดี๋ยววิยาจะมาทำความสะอาดน้องๆกันนะคะน้องๆไม่ได้อาบน้ำมาหลายปีแล้วค่ะขี้ไครเต็มตัวเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ